หรือผู้ประกาศข่าววะคุณสรยุทธสวัสดีค่ะคุณกิตติเสียเวลา15 วินาทีซึ่งเยอะมากสำหรับตอนเช้าในการเคาะฉันเกลียดแพ็กเกจอันนี้มากถ้าไม่เปลี่ยนแพ็กเกจตัดเปลี่ยนเซรั่มแล้วเราก็เลยจะเลือกโดยดูจากส่วนผสมโลดฉันเป็นคนที่เกลียดสกินแคร์เพอร์เจอร์ช่วงนี้แดดแรงมากจริงพี่ด้าอยากจะรู้ว่ากันแดดตัวแรกที่พี่ด้าเคยใช้ในชีวิตนี้คือตัวไหนตัวแรกเราจำได้ไหมอเนซ่าเลยหรอจริงทำไมมันแพงอยู่นะใช้ตอนอายุเท่าไหร่19รวยมากเลยทำไมจริงหรอจริงอเนซ่าถือว่าค่อนข้างไฮเอ็นเลยนะสำหรับวัยรุ่นอะตอนสมัยก่อนอะเราผิวมันด้วยความที่มันเป็นน้ำไม่มันเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้อเนซ่าคือใช้ยาวเลยนะมหาลัยอะที่แบบต้องรู้จักการใช้กันแดดแล้วก็คือเริ่มจากตัวนี้เลยตัวแรกอเนซ่าสมัยก่อนเราต้องไปซื้อที่ฮ่องกงเลยหรอรวยขึ้นไปอีกกันแดดโปรดตอนนี้คืออะไรเอาแบบที่ชอบสุดแบบที่ชอบที่สุดถ้าชอบสุดเลยนะที่แบบประทับใจ Beauty of Joseon เป็นกันแดดโปรดเหมือนกันหนึ่งในตัวที่ชอบที่สุดเลยคือตอนนี้ต้องบอกว่าด้าชอบแบบหน้าเงาไม่มันเหนียวเนินอะเลย Beauty of Joseon เติมระหว่างวันได้อิงคือแบบอย่างเราแต่งหน้านี้ใช่ป่ะเราก็จะใช้ Beauty of Joseon อะเติมอะไรเงี้ยมันได้มันซึมเร็วแล้วมันนุ่มด้วยเองว่าจริงและอีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือเราแหละอ๋อโรงงานเดียวกันอ้าวหรอตัวนี้อันนี้เพิ่งรู้ก็ว่าอยู่ทำไมเนื้อมันเหมือนกันสูตรมันคล้ายกันแต่ว่าสารสกัดแอคทีฟมันจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าเบสเหมือนกันว่าบางทีเรารู้สึกว่าBeauty Joseon เนี่ยมันชุ่มชื้นกว่าคิดเองป่ะก็มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบตัวนึงมันจะชุ่มชื้นกว่าเงากว่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เลยมโนไปเองว่าแบบเราแลบอะคนผิวมันน่าจะชอบแต่เราผิวแห้งเราใช้ Beauty Joseon แต่เพิ่งรู้ว่าโรงงานเดียวกันโทรมาเกาหลีนะครับเก่งมากใช่เพิ่งรู้แล้วกันแดดที่ใช้มาวันนี้คืออะไรครับตอนนี้ก็คือใช้ลีจูรันกันแดดสูตรคลินิกไลน์นะจะเป็นหลอดขาวๆฝาเงินหลอดขาวไม่เคยใช้เลยเนี่ยหลายๆคนยังไม่เคยลองใช้เธอมันดีมันได้ความเงากระจกแต่ว่าไม่มันเท่าหลอดเงินที่คนทั่วไปใช้มันเหมาะแบบคนผิวเซนซิทีฟผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้ลองตีได้ที่ไหนลีจูรันเนี่ยถ้าอยากซื้อลีจูรันนะคะเนื่องจากว่าธุรกิจของด้าเนี่ยก็คือได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของลีจูรันไทยแลนด์อีกทีนึงก็คือเป็นพาร์ทเนอร์การเราอะจำหน่ายในพาร์ทออนไลน์ให้กับลีจูรันไทยแลนด์เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะก็กดซื้อได้ใน TikTok นะคะดาด้าพาช็อป_official แล้วคือพี่ด้าไลฟ์เก่งมากลีจูรันของแท้ก็คือดาด้าค่ะนี่แต่วันนี้ตื่นเต้นกับแขกรับเชิญ EP นี้หรอใช่ EP นี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักสืบสกินแคร์นะคะภายใต้สกินแคร์ของคนคนนี้จะเป็นใครนะครับเดี๋ยววันนี้อิงกับพี่ดาด้าจะมาสืบหาตัวตนของเขากันวันนี้เราห้ามแบบลิสต์มาหลายชื่อไงเพราะครั้งที่แล้วอะเราเดาเยอะแล้วเราเลยออกทะเลโอเควันนี้เราต้องมุ่งมั่นว่าคนนี้แน่นอนได้วันนี้มั่นใจเบอร์ไหนมั่นใจ 100% ก่อนเลยจ้ามาเริ่มกันกับช่วงแรกนะครับสืบจากสกินแคร์เข้ามาแล้วเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเสียงตอบสั้นๆห้วนๆน่ะเขาแบบสั้นๆได้ใจความห้วนๆเนี่ยขอถามหน่อยค่ะนิยามสกินแคร์ของคุณคืออะไรคะสกินแคร์ก็เหมือนบุญคือทำในวันนี้ยังไม่เห็นผลนะคะสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะมาเห็นผลในตอนท้ายแล้วเราก็จะอิ่มบุญว่ากูทำไปไม่เสียแรงเปล่าต้องเป็นคนชอบเข้าวัดพูดยาวพูดเรียบเรียงภาษาได้ดีมากเลยใช่อยากรู้สกินแคร์รูทีนในช่วงตอนเช้าเป็นยังไงครับเนื่องจากว่างานยุ่งตลอดเวลานะคะในชีวิตนี้ไม่สามารถทานอะไรเกิน2 เลเยอร์เช้าก็คือเซรั่มกันแดดจบเป็นคนทำอะไรไวใช่แบบไม่อยากวุ่นวายเยอะแยะไม่อยากมีรูทีนที่แบบหลายขั้นตอนใช่ แล้วเซรั่มที่ใช้เป็นตัวไหนครับจริงๆเซรั่มเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะตอนนี้เนี่ยใช้สีจันตัวที่เป็นทันเลสจะบอกว่าอันนี้นะคะถ้าคุณลวิทย์สีจันดูอยู่ฉันเกลียดแพ็กเกจอันนี้มากใช้ยากมากคุณลวิทย์ถ้าไม่เปลี่ยนแพ็กเกจตัดเปลี่ยนเซรั่มแล้วเป็นดรอปที่ใช้ไปได้ประมาณแค่3 ใน 4ของขวดแล้วดูดไม่ขึ้นแล้วแล้วตัวเซรั่มก็คือหนืดมากเคาะไม่ได้หรอเคาะอย่างเงี้ยเสียเวลา15 วินาทีซึ่งเยอะมากสำหรับตอนเช้า
ายวีนฉ่ำเล สาย ยวีนอะ เขารู้จักคุณลวิทย์ด้วย ต้องเป็นคนที่แบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เลยอันเนี้ย ถึงจะได้รู้ว่าแบบเจ้าของคือใครยังไง อยากรู้ว่าสีจันทร์อะใช้มานานยัง สีจันเริ่มจากใช้แป้งค่ะ เป็นคนที่ชอบดูเครื่องสำอางในเซเว่นตื่นตะลึงกับครีมซอง เพราะว่าเรารู้สึกว่านวัตกรรมหลายคนไม่รู้ว่าครีมซองอ่ะประเทศไทยประเทศแรกในโลกที่ทำนะคะ ถ้าใช้อะไรเราไม่ดีฉันทิ้งเลย ซึ่งการทิ้งครีมซองมันทำใจง่ายกว่าเราทิ้งครีมกระปุกละ4,000นึกภาพบอกว่าและที่สำคัญมันสะอาดคือใช้เสร็จปุ๊บมันก็ปิดแล้วมันก็แป๊บเดียวมันก็จะหมดแน่นอนมันจะเกิดขยะนะคะ ซึ่งก็รู้สึกผิดอยู่ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใช้เครื่องสำอางสดใหม่แล้วก็เราจะได้ลองอะไรใหม่ๆไงเราก็เลยไปเจอสีจันทร์ซึ่งเป็นไอ้แป้งตลับเล็กๆอ่ะเราก็เลยชอบแล้วก็เอาตรงๆก็คือเซรั่มเมื่อกี้ได้มาฟรี ได้มาฟรี ใช่แล้วก็ชอบยกเว้นตัวแพคเกจจิ้งบอกว่าถ้าจะให้ซื้อต่อก็คือเปลี่ยนแพ็กเกจ ต้องเป็นวัยรุ่นในความรู้สึกเราอะอิง เพราะว่า ป้า ใช้เป็นซองเหรอ ใช้ซองและชอบซื้อครีมซองในเซเว่นอะ แต่ว่าเมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องขยะด้วยแค่อยากลองนิดหน่อย เท่านั้นถ้าเกิดไม่เหมาะเขาจะได้ แต่เขาว่า ไม่เสียดาย คำนึงสิ่งแวดล้อมนะ ใช่ เพราะว่าเขาคำนึงว่าเนี่ยใช้ครีมซองแล้วมันเป็นขยะ เขาคำนึงถึงหลายๆแง่เลยไม่ใช่แค่แง่ของผิวอะ คนเนี้ยอายุยังไม่ถึง 40โอ้ยแต่มัน แต่ ก็ ตัวนี้ anti-aging anti-aging นะ นะ เขาก็กังวลเรื่องริ้วรอยฉันว่า ไม่ได้กังวลเรื่องริ้วรอยได้มาฟรี เราว่าเขาจะต้องแบบยังไม่แก่ เป็นคนไม่แคร์เรื่องริ้วรอยเลยนะคะรู้สึกว่าแก่ก็คือต้องแก่นะ มีสกินแคร์ตัวอื่นด้วยไหมครับที่ใช้ ถ้าหน้าเนี่ยก็จะใช้อินกุตัวเรตินอลที่เป็นกรีนที อุ๊ย ขอบคุณค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว อันนี้เป็นส่วนตัวมากๆเลยก็คือสกินแคร์ตัวกับสกินแคร์หน้าชันทรีทุกอย่างเท่ากัน ก็คือ2เลเยอร์เซรั่มมอยเจอไรเซอร์ตอนกลางคืนใช่ไหมมอยเจอไรเซอร์กันแดดตอนเช้า ตัวก็คือออยล์บอดี้ออยล์แล้วก็ใช้เซรั่มตัวก็คือทุกอย่างจะ2เลเยอร์เท่ากัน ตัวเนี่ยแสดงว่าเขาว่าให้ความสำคัญกับผิวนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบปกติทั่วๆไปอะทาบอดี้โลชั่นอย่างเดียว ใช่แล้วอยากรู้ว่าทากันแดดด้วยไหมครับ กันแดดตัวเหรอคะ ใช่ ใช่ อันเนี้ยมันเกิน2เลเยอร์ก็เลยขี้เกียจทาออยล์แล้วก็เซรั่ม กันแดดอีกนิดนึงได้ไหมครับว่ากันแดดสำหรับหน้าใช้ยี่ห้ออะไรครับ กันแดดหน้าเนี่ยชอบอยู่2ตัวคือ Beauty of Joseon กับตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันคือ Canmake เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนนะคะรู้สึกว่า Beauty of Joseon มันชุ่มชื้นไปหน่อยนึงถึงเราจะเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแห้งเนาะก็เลยตอนนี้ใช้ Canmake อุ้ยนี่ไงเขาใช้มันด้า ใช่ เขาใช้ หม บิ ด ว นี้ ตี้ เห โซ มือน ซ กั อน นเหมือนด้าเราว่าเป็นคนผิวแห้ง ต้องเป็นคนที่อินสกินแคร์แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับวงการสกินแคร์ประมาณหนึ่ง เป็นคนศึกษา ใช่ เป็นคน ศึ เนิ ก ร์ด ษา อ่านเยอะคำนึงสิ่งแวดล้อม ใช่ แล้วก็มีความรู้เรื่องธุรกิจ เป็นคนอ่านข่าวธุรกิจอ่ะ ใช่ เธอฉันนึกขึ้นได้แล้วในหัวฉันโผล่มา1 คนน่ะ เดี๋ยวอุบไปก่ ยั อน งไม่บอกยังไม่บอก เราเข้าพาร์ทต่อไปกันดีกว่าครับ ได้ค่ะ พาร์ทสอบปากคำ เริ่มเลยอยากรู้ว่าแต่งงานหรือยังคะ ยังค่ะ อยู่ในช่วงอายุ 30-40ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราเคยร่วมงานกันไหมครับ เราเคยอยู่ในงานเดียวกัน แล้วด้าเคยสัมภาษณ์คุณไหมคะ เคยค่ะ อุ้ย เฮ้ย แต่พี่ดาเคยสัมภาษณ์กี่คน สัมภาษณ์ทั้งวงการ ทั้งวงการแล้ว ภายใน 6 เดือนนี้เราเคยเจอหน้ากันไหมคะ เคยค่ะ ว้ายเคยคุยกันในโซเชียลมีเดียไหมคะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยแสดงว่าไม่ได้สนิทกันมาก แต่เขาตอบแบบไม่เว่นเวอร์เลยนะ ชัดเจน แบบไม่ได้มาเล่นๆอะเขาแบบคนจริงจังเด็กหน้าห้องคนหนึ่ง เป็นเด็กเนิร์ด ใช่ หรือผู้ประกาศข่าววะ คุณสรยุทธ์ คุณสรยุทธ์จะมา สวัสดีค่ะคุณกิตติ อาชีพที่ทำเป็นนักแสดงหรือนางแบบคะ จริงๆก็ทั้งแสดงแล้วก็ทำเป็นแบบ แบบอะไรคะ แบบไหน คุณเป็นนักธุรกิจหรือเปล่าครับ ไม่ได้เป็นค่ะ ถ้าทำธุรกิจก็เจ๋งแน่นอน คุณเคยเล่นหนังไหมคะ ตอบยากไม่เคยเล่นแต่ได้เคยอยู่ในหนังอยู่ คุณเล่นการเมืองหรือเปล่าครับ การเมืองสำหรับคุณคืออะไรคะดิฉันต้องการความชัดเจนก่อนที่จะตอบคำถาม เคยลงสมัครเลือกตั้งไหมคะ เคยค่ะ เคยด้วย เค เขาไม่ ยล น่าง มา สมัครรับเลือกตั้ง ฉันมือสั่นแล้วเขาไม่น่ามารายการนี้หรือเปล่า คุณมีลูก เรา ผู้ชายปะคะ ดิฉันไม่ได้แต่งงานไม่ใช่เหรอคะเมื่อกี้นี้ ท้อง โอเค คุณใช้สีจันทร์เพราะคุณชอบสวัสดิการพนักงานของคุณลวิทย์หรือเปล่า ใช่ค่ะ ชอบหรือเปล่า ใช่ใช่ ใช่ดังเคยเจอเขาภายใน 6 เดือนที่ผ่านมา แล้วฉันไปงานเดียวกับเขาด้วยอุ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น ใช่เลย คุณชอบ ด้าเคยสัมภาษณ์ในรายการแฉ โอเค วันนี้เราคิดว่าเป็นใคร คุณชอบ มือสั่นเนาะแต่เนี้ย แต่สรุปไม่ใช่ก็คือเอาแป้งโรยหัวเลย
หันขวามือบอกเลยนี่คือครั้งแรกของนักศึกสกินแคร์ที่ได้มาแล้วทายถูก คือแบบว่าเขาทายคนอื่นกันดูยากมากเลยอ่ะทายเองแล้วมันดูง่ายขนาดนี้อ่ะ ไม่แสดงว่าเป็นคนมีคาแรคเตอร์ชัดเจน ใช่แล้วคุณชอบเป็นคนเดียวที่ไม่ได้พูดโกหกเลยหรือพูดความจริงถามอะไรตอบแบบนั้นเลย ใช่ จริงนะแบบถ้าเราจะต้องโกหกมามันแบบ เห็นไหมมันรู้สึกผิดมันรู้สึกผิด เสียใจอ่ะเป็นคนที่ทายง่าย แต่ถ้ามาพูดถึงสกินแคร์กันสักนิดนึงคือ ค่ะ เห็นว่ารูทีนของคุณช่อเนี่ยก็คือเรียบง่ายมาก จริง อยากรู้ว่าเราเป็นคนเรียบง่ายแบบนี้มาตลอดหรือเปล่าครับหรือว่าสมัยก่อนเราเคยใช้เคาน์เตอร์แบรนด์หรือใช้อะไรที่แบบหลายขั้นตอนไหมครับ จำได้ว่าสกินแคร์แรกที่ใช้คือชิเซโดตั้งแต่เซิร์ชดูเพราะว่ารู้ว่าต้องมาเล่าในรายการนี้พยายามไปเซิร์ชว่ามันยังมีอีตัวนั้นอยู่ไหมที่เราเคยใช้ตอนเด็กๆอ่ะเกิดรุ่นเดียวกับดิฉันนะคะมันเป็นชิเซโดที่เป็นสีแบบขาวๆฟ้าๆแล้วเป็นขวดกลมๆอ่ะเป็นแบบมน แสดงว่ารุ่นใกล้เคียงกันจำได้ตอนเด็กๆอ่ะยังมีที่มันเป็นมนขาว ๆ ฟ้าชิเชโด ใช่มันจะทำการตลาดมาว่าเป็นสำหรับเด็กวัยรุ่นโดยเฉพาะ แป้งด้วยมั้ย ใช่ ที่ขาวๆ ใช่ อ่ะแป้งที่เป็นแป้งแบบเด็กวัยรุ่นเด็กมัธยม มัธยม ลงไปอะไรอ แล้ว ย่าง ทำไม เงี้ย จากแบบชิเซโดเราถึงเปลี่ยนมาใช้เป็นแบรนด์ไทย คือตอนนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรการตลาดมาเราก็รู้สึกว่าใช้แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อเองเนาะตอนก็แบบ ค่ะ แม่ซื้อนะซื้อแบบว่าเป็นเด็กโดนสปอยอ่ะเขาก็จะแบบว่าซื้อที่มันแบบว่า ดี ดีๆ ที่ ให้เรา สุดให้ลูกฉัน ใช่ไหมแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วเราเริ่มมีความรู้ซึ่ง ค่ะ จะบอกว่าใครที่รุ่นเดียวกับฉันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่โลกเราจะมีอิงกูโลกเรามีคนที่ชื่อว่าคุณปูเป้โซสวีทแล้วเขียนเป็นบล็อก ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยคือเครื่องสำอางสกินแคร์เครื่องสำอางแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสกินแคร์ ค่ะ จากส่วนผสม แล้วก็ดูว่าแบบส่วนผสมอะไรเป็นยังไง แล้วเราอ่ะก็เติบโตมากับสิ่งนั้นตั้งแต่แบบสมัยเด็ก ก็คือเป็นเด็กหน้าห้องมาตลอ ๆ ดเลย พอเราเลือกสกินแคร์เองที่ไม่ใช่แม่ซื้อนะ ค่ะ ซื้ออะเราก็เลยจะเลือกโดยดูจากส่วนผสม เฮ้ยเลิศเก่งมาก ไม่ดี เนี่ย พ่อ ถึงบอกว่าใช้ของเป็น ใช่ เด็กเลยตั้งแต่แบบ เรียนมหาลัย มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย อ๋อครับอุ๊ยดีมากเลยอ่ะ ค่ะ แล้วทำไมเราถึงชอบใช้แบรนด์ไทยครับคือเห็นในรูทีนมีแบรนด์ไทยอยู่เยอะมาก ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเป็นคนชอบใช้แบรนด์ไทยไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามันเป็นแบรนด์ไทยดูจากส่วนผสม และโดยความส่วนตัวนะคะดิฉันเป็นคนที่เกลียดสกินแคร์เพอร์เจอร์สกินแคร์ประเภทเคลมเป็นผงพิเศษอะแบบว่าผงพิเศษน้ำพิเศษยา ส พิ กัด เศ นี้ ษ มาจาก จาก เซลล์เนี่ยเหรอ จากดาวอังคารละลายมาจากเทือกเขาฮิมาลัยอะไรนะอย่างเงี้ยใต้ทะเลลึก 30,000 โยชน์สาหร่ายทะเลสีม่วงฟ้าเขียวน้ำเงินแดงเจอเนาะ เราเป็นพวกเดียวกัน เราไม่ชอบแล้วถึงขั้นแอนตี้ไปเลยใดๆที่เขาว่าแพงกันแบบขวดละเป็นหมื่นอย่าหวังว่าจะได้เงินดิฉันเพราะว่าดิฉันไม่มีเงินที่จะสเปนมากขนาดนั้นด้วยมันแบบแล้วเราสเปนเพื่ออะไรไม่ได้สเปนเพื่อสลายทะเลลึกหรอกสุดท้ายแล้วอะเป็นเพื่อนนางแบบที่มาถือ เพราะว่าค่าตัว30 ล้าน ขนลุกเลยอ่ะ ก็เลยเลือกเครื่องสำอางที่เรารู้สึกว่าไม่เพอเจอร์ดูส่วนผสมแล้วโอเค พอมาใช้แล้วเนื้อสัมผัสอะไรชอบจบ ครับ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นแบบมีแต่พวกแบรนด์ไทยอะที่เป็น ราคา มีส่วน เพราะว่าหลักการก็คือในการใช้เครื่องสำอางที่บอกว่าทำไมรูทีนมันถึงง่าย ก็คือเชื่อว่า less is more more is less less is more คืออะไร less is more คือ less complicated more practical คือมันเหมือนออกกำลังอะถ้าเธอต้องออกกำลังกายด้วยพิลาทิสที่ต้องใช้เครื่อง ทุกวันทำได้ไหมไม่ได้ยกเว้นซื้อเครื่องราคา 200,000 มาตั้งไว้ที่บ้านใช่ซึ่งสุดท้ายจะกลายเป็นอะไรเราตักผ้า ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าโยคะ15 นาที ทีเนี้ยมันก็จะเริ่มทำได้ใช่ไหมสกินแคร์ก็เช่นกันก็คือ less complicated more practical ถ้าคุณทำให้มันเรียบง่าย คุณก็จะทำมันได้สม่ำเสมอ ซึ่งการทำได้สม่ำเสมออ่ะมันดีกว่าคุณประโคมทุกอย่างอัดลงไป แต่ทำบ้างไม่ทำบ้าง less is more อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอมันเป็น less price เนี่ยมันก็จะ more quantity เท่าก็เคยเป็นสมมติบางทีซื้อครีมแพงมา ค่ะ ใช้น้อย เดียว มันเกรงเราก็จะแบบว่าใช้น้อยกลัวหมดแบบว่าหรือเดวร้ายที่สุดซื้อมาแล้วแพ้ 5,000 เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราใช้กินแคร์ที่ราคาสมเหตุสมผลแล้วใช้มันใน right amount ปริมาณที่ active ingredients จะออกฤทธิ์ได้จริง แล้วก็ไม่เสียดายที่จะเติมโดยเฉพาะกันแดด ขนาดสกินแคร์ยังเป็นหลักวิชาการเลยอ่ะลดมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งค่ะพี่ชอที่แบบอยากรู้อย่างตอนแบบนักการเมืองเนาะเวลาช่วงหาเสียงอะแน่นอนแหละเราจะอยู่ห้องแอร์ไม่ได้ต้องตากแดดกันแดดสำคัญไหมตอนหาเสียงเนี่ยประโคมกันแดดเยอะไหม ให้ดูอันนี้ไม่ได้แต่งรูปนะ อันเนี้ยคือ โอ้โห ผิวที่คุณนึกภาพเวลาหาเสียงอะ ค่ะ ชีวิตเราอะตากแดดเท่ากับพี่ๆที่สร้างตึกให้เราเท่ากันเลย คุณจะเริ่มตั้งแต่ยังไม่มีแดดก็คือประมาณ6 โมงเช้า อืม แล้วคุณก็จะหาเสียงไปเรื่อยๆ แล้วคุณจบตรงที่ประมาณ4 ทุ่มหมายความ
ว่าคุณอะรับแดดทุกเรนจ์และเวลาหาเสียงคุณอาจจะเห็นพวกผู้สมัครเขาชอบใส่แจ็คเก็ตกันนึกภาพออกไหมเวลาหาเสียงส่วนหนึ่งไม่ใช่อะไรหรอกมันกันแดดใช่ไหมแต่ยังไงดิฉันแจ็คเก็ตไม่สวยไม่ใส่ไม่ใช่ของโพเอ็มไม่ได้ทำแจ็คเก็ตพี่ชอนเนื่องจากว่าโพเอ็มพี่ชอนคะลองหน้าหรือพี่ชอนต้องเป็นไลท์แจ็คเก็ตสำหรับหาเสียงแล้วต้องเป็น Protect UV ด้วยนะโปรเทคของไอ้โปรเทคกับยูนิโคลใช่พี่ชอนถ้าพี่ชอนดูอยู่นะแจ็คเก็ตมันไม่สวยแล้วมันก็ร้อนด้วยพี่ไม่ได้เป็นคนกลัวดำอยู่แล้วแต่ว่าโอเคมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงหาเสียงแว่นกันแดดใส่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าในรูปก็ใส่แต่ว่าฉันไม่ใส่เนาะแว่นกันแดดมันทำให้มันบดบังตาเราคนมองไม่เห็นตาเราอะไรอย่างเงี้ยหมวกจริงๆก็ไม่อยากจะใส่แต่หลังๆไม่ไหวก็ต้องใส่บ้างแจ็คเก็ตกันแดดไม่ใส่นั่นสิ่งเดียวที่จะปกป้องชีวิตเราตลอดช่วงเวลาที่เราหาเสียงก็ได้แก่กันแดดคือกันแดดมันต้องแบบดีมากต้องโหดร้ายมากแล้วยังไงคะเหงื่อมันออกตลอดเวลาใช่บ้านเราเมืองร้อนนึกภาพเนี่ยมันกำลังปีหนึ่งพอดีหลังจากเลือกตั้งใช่ไหมช่วงนี้พอดีมันคือช่วงนี้พอดีซึ่งมันคือช่วงที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยแล้วเวลาหาเสียงคุณเหงื่อออกตลอดเวลาถามว่าเติมกันแดดระหว่างวันไหมข้อเท็จจริงนะมันมีอุปสรรคนานาประการที่ทำให้คุณเติมไม่ได้เว้ยเพราะอะไร1คุณยุ่งอะไรคนเรามันจะยุ่งขนาดไม่มีเวลาเติมกันแดดหรอกแค่1 นาทีลองนึกภาพนะคะสมมติฉันยืนอยู่บนรถแห่แต่ฉันก็แบบทุกคนแป๊บนึงนะคะแล้วก็ควักกันแดดขึ้นมาเติมแปลกๆเนาะมันก็ไม่ได้บอกว่ากูจะเลือกมึงดีไหมไม่งั้นหวังดำอยู่เลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงสำหรับจะบอกว่าสร้างภาพหรืออะไรก็ตามเราก็เกรงใจทั้งเกรงใจทีมงานเกรงใจประชาชนที่เขาก็เรายืนอยู่บนรถแห่เป็นจุดสนใจอยู่ดีๆจะควักกันแดดขึ้นมาทาหรอต่อให้ไม่ได้อยู่บนรถแห่จะไปหลบมุมทาได้ไหมส่วนใหญ่มันจะตัวเรามันจะเหงื่อออกตลอดเวลาเลยมันจะเหนอะมากเลยตัวเป็นน้ำคุณเข้าใจเหมือนคุณอยู่ฟิตเนสที่ตัวคุณจะเป็นน้ำตลอดเวลาเติมไม่ได้คือมันเปียกนึกออกไหมเข้าใจเลยครับเพราะฉะนั้นการเติมกันแดดระหว่างวันเอาจริงนะใน100วันที่หาเสียงวันที่สามารถเติมพกนะเผื่อว่าจะมีโอกาสเติมแต่น่าจะไม่เกิน 5% ที่สามารถได้เติมตอนกลางวันเพราะฉะนั้นชีวิตก็ต้องพึ่งพากันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงมากพอที่จะอยู่อย่างยืนยงไม่ได้บอกว่าเราไม่ดำนะเพราะว่าถ้าดูจากรูปก็เห็นว่าสีรองพื้นประมาณ3 สี3 เบอร์ทึบขึ้นไปเนี่ยใช่แล้วมันถ้าเป็นช่วงนี้นะไม่ใช่แค่แดดแต่ว่า PM ช่วงที่หาเสียงปีที่แล้วก็คือ PM 2.5 แม่ฮ่องสอน 1,400ไฟป่าแบบลุกโชนเหมือนอยู่ในนรกอเวจีมันมีวิจัยที่ชี้เลยนะว่าแดดบวกกับมลภาวะมันสร้างความเสียหายทวีคูณถึงแม้ว่ากันแดดเราจะดีใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผิวทั้งตัวมันจะรู้สึกเหนื่อยมากในตอนจบวันใครเคยรู้สึกมั่งถ้าไม่เคยรู้สึกลองไปยืนตากแดดแต่เช้าถึงเย็นไม่ต้องเข้าลงไม่สู้ผิวมันจะเหนื่อยแห้งเหี่ยวแสบคันเรามีวิธีฟื้นฟูผิวหลังจากที่เจอแดดแบบนี้ไหมครับทุกคืนจะมีเวลาเป็นของตัวเองช่วงเลือกตั้งนะจะมีเวลาของตัวเองประมาณตี 2ก็คือเสร็จงานหลังตี 2มาเลยอาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บสิ่งที่จะทำก็คือโปะอะโลเวรายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะดิฉันก็ไม่ได้ซื้อดูยี่ห้อเลยก็คือหมดก็ซื้อแบบไปเรื่อยๆแต่แค่ดูว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมคือเป็นอะโลเวราเจลแบบ 100% เราก็โปะไปเลยค่ะอย่าได้กลัวหมดโปะให้มันแบบหนึบไปทั้งตัวแล้วก็พออะโลเวรามันก็ซึมเร็วเนาะจะเอาเชียร์บัตเตอร์โปะทับช่วงนั้นก็คือไม่ได้ใช้สกินแคร์ปกติที่ใช้เลยปาดไปเลยเหมือนเราบกปูนปาดแล้วก็จะแบบนอนต้องกู้แบบฉุกเฉินเลยถือว่าดูแลถูกต้องไหมคิดว่าดีนะครับอะโลเวรามันก็ช่วยปรับลมก่อนพอซึมแล้วเชียร์บัตเตอร์มันก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ในผิวได้เพราะว่าถ้าผิวโดนแดดเยอะน่าจะมีความแห้งด้วยไหมครับเจอแดดเยอะๆคนจะแค่กลัวดำโดยเฉพาะคนไทยจะแค่กลัวดำสิ่งสุดท้ายที่ฉันกลัวคือดำแบบดำมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพื้นผิวเรามันฟื้นกลับมาอยู่สีผิวเดิมได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ที่เรากลัวคือมันแห้งจนมันแบบอักเสบเพราะว่าเวลาอยู่ในแดดอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้เมลานินผลิตเป็นสีใดๆแต่มันเผาน้ำออกจากผิวคุณใช่แล้วพอมันเผาน้ำออกจากผิวคุณตอนจบถึงบอกว่าเวลาตอนจบของวันแล้วผิวมันรู้สึกเหนื่อยคิดเอาเองนะมันคงเป็นอาการขาดน้ำแบบต่อให้เรากินน้ำเข้าไปแค่ไหนมันก็ไม่พอเพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่านี่คิดเอาเองนะอีสูตรเนี้ยมันจะได้ชุ่มเพื่อที่พรุ่งนี้มันต้องไปรับแดดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ช่วงหาเสียงทุกคนทักว่าทำไมหน้าพี่ชอบไม่พังเลยคือดำอยู่แล้วแต่ว่าหน้าไม่พังเลยก็เลยคิดว่าสูตรเนี้ยน่าจะรอดของดีบอกต่อค่ะทุกคนอย่างน้อยมันชุ่มชื้นเกราะป้องกันผิวมันยังแบบได้รับการบำรุงอยู่ตลอดเวลาโอ้ดีมากเลยอะประทับใจมากนี่ไงขนาดแบบว่าเวลาแค่สกินแคร์เขามีหลักการนะ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยเรียกง่ายว่าคิดเอาเองแต่ว่ามาถูกทางมากเลยมโนเอาเองว่าร่างกายและผิวฉันน่าจะต้องการอะไรแบบนี้แหละประมาณนี้ต้องให้คะแนนของคุณช่ออิงให้10 เต็ม 10เลยมีหลักการตั้งแต่ทำรายการมา
มีใครได้10 เต็ม 10ไหม ยังอันนี้คนแรกเลย คนแรก ใช่คือไม่ได้มองแค่ส่วนผสมไม่ได้มองแค่ผิวตัวเองแต่มองไปถึงแบบผู้ผลิตและมองไปถึงขยะที่สร้างให้กับโลกด้วยอะถือว่าครอบคลุมและรอบด้านมากๆเลยครับเป็นเด็กหน้าห้องคนหนึงครับ เรื่องขยะก็เป็นเรื่องที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชอบคุณอิงคือเป็นชาวช่องมานาน แต่พอคุณอิงมาทำสกินแคร์เป็นของตัวเองอะแล้วพูดเรื่องแพคเกจจิ้งอะที่เป็นมันแบบว่าต้อง recyclable และอะไรต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องซื้อเหมือนตอนที่ซื้อสีจัน ดีใจมากเลย สุดท้ายไม่ได้ซื้อเพราะว่าผลิตภัณฑ์นะ ครับ ซื้อเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันทำให้รู้สึกว่าเขาคอนเซิร์นโลก คืออะไรเนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้แล้วนะ จริง ๆ โลกปัจจุบันอะมันก็บียอนที่จะเอากลับคืนมาได้แล้ว ใช่ แต่ว่าเราก็ได้ทำแค่ชะลอมันใช่ไหมมันสำคัญ ใช่ครับ ไม่ใช่แค่สกินแคร์ที่ดีจริงๆไม่ได้หายากขนาดนั้น อื นะ ม แต่ว่าสกินแคร์ที่เข้าใจว่าตัวเองไม่ใช่แค่สกินแคร์แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้โลกมันดีขึ้นได้ มันหาได้ยาก ได้ดีมาก รสมาก ภารกิจของเราในวันนี้ ค่ะ สำเร็จ สำเร็จค่ะ ให้คุณชอบฝากผลงานอะไรช่วงนี้ได้เลยครับ ช่วงนี้ผลงานมีอะไรคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานการเมืองแล้วใครที่แบบว่าอยากจะติดตามบางทีก็จะแบบว่ามีอะไรที่เป็นเรื่องที่อยากจะแชร์อยากจะคุยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะตอนนี้อยู่ใน TikTok นะคะชอบพนิการวงเล็บตัวจริง เพราะว่าใน TikTok จะมีช่องชอบพนิการประมาณ540ช่อง ให้วงเล็บว่าตัวจริงด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบ แล้ว คุ ก็ ณ ขอบคุณ ค่ะ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่คอยติดตามรายการนี้นะครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วพี่ด้ามีกันแดดตัวไหนที่แบบอยากจะลองไหมที่เรายังไม่ได้ลองเลย กันแดดที่อยากจะลองเหรอ ใช่ อุ๊ยอิงกุอยากรู้ว่าอิงกุเขามีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า มีกันแดดกันน้ำ อุ๊ยนี่ไงเห็นไหมรับรีวิวได้นะ รีวิวตะกร้า GP 50 50 โอ้โห โหดไหมโหด โหด เนาะ ไรอยู่